อินนะคะมาฝึกงานเป็นเวลา1 เดือนที่น้ำตกค่ะชื่อหลิงค่ะมาฝึกงานเหมือนกันค่ะที่น้ำตกช่วงปิดเทอมพอดีสวัสดีครับผมชื่อพลทหารกิตติกรสุมาลิศสังกัดบก.ควบคุมผาดงครับวันนี้บก.ควบคุมผาดงบก.ชยานุภาพได้มาร่วมทำกิจกรรมวิถีเดย์กับอุทยานแห่งชาติผาแดงครับเพื่อมาปรับภูมิทัศน์อุทยานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะครับครับขอบคุณครับครับ